I tell tales นิทานอินเดียปริศนาของยักษ์กาลครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มชื่อยุทธิธีระเป็นคนเฉลียวฉลาดและกล้าหาญยุทธิธีระมีน้องชาย4 คนคือพีมะเป็นผู้ที่มีพละกำลังมหาศาลและชำนาญในการต่อสู้ด้วยคทาอรชุนเป็นผู้ที่มีฝีมือยิงธนูสูงส่งไม่มีใครเทียบได้และน้องชายฝาแฝดต่างมารดาคือนักกุลและสหเทพเป็นผู้ที่มีความชำนาญในการต่อสู้ด้วยดาบทั้ง5 คนเป็นพี่น้องตระกูลปานดกที่มีความรักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันเป็นอย่างดีอยู่มาวันหนึ่งพี่น้องทั้ง5ได้พบกับพราหมณ์ในป่าไม้จุดไฟทำพิธีของข้าเกี่ยวติดไปกับเขากวางตัวหนึ่งพวกท่านช่วยนำไม้กลับมาให้ข้าทีทั้งหมดตกลงที่จะช่วยและได้ออกตามหากวางตัวนั้นตั้งแต่เช้าเป็นระยะทางไกลแต่ก็ตามไม่ทันด้วยความเหนื่อยล้าทั้งหมดจึงหยุดพักทุกคนรู้สึกกระหายน้ำมากแต่น้ำที่นำติดตัวมาได้ถูกดื่มหมดไปแล้วนักกุลตัดสินใจปีนต้นไม้สูงเพื่อมองหาแม่น้ำหรือลำธารแล้วก็มองเห็นทะเลสาบแห่งหนึ่งที่สวยงามอยู่ห่างออกไปนักกุลดีใจมากรีบลงจากต้นไม้และอาสาที่จะนำน้ำมาให้ทุกคนโอ้น้ำเมื่อมาถึงทะเลสาบนักกุลคุกเข่าลงจุ่มมือลงในน้ำใสเย็นและจะนำขึ้นมาดื่มหยุดเดี๋ยวนี้นี่คือทะเลสาบของข้าเจ้าจะดื่มน้ำจากทะเลสาบนี้ไม่ได้จนกว่าเจ้าจะตอบคำถามของข้าไม่เห็นมีใครเลยหรือเราหูฝาดนักกุลดื่มน้ำเข้าไปทันใดนั้นก็ล้มลงแน่นิ่งอยู่ริมทะเลสาบนั่นเองเวลาผ่านไปนานนักกุลก็ยังไม่กลับมาสหเทพจึงลุกขึ้นเดี๋ยวข้าจะไปตามนักกุลให้น้ำขอกินน้ำก่อนละสหเทพกระหายน้ำมากรีบจุ่มมือทั้งสองลงในน้ำโดยไม่ทันสังเกตนักกุลที่นอนนิ่งอยู่ที่พื้นขณะกำลังจะนำน้ำขึ้นมาดื่มนั่นเองห้ามดื่มนี่คือทะเลสาบของข้าเจ้าห้ามดื่มแม้แต่หยดเดียวจนกว่าเจ้าจะตอบคำถามของข้าไม่เห็นมีใครนี่นะหรือเราคิดไปเองด้วยความกระหายน้ำที่มีมากกว่าความกลัวสหเทพก็ดื่มน้ำเข้าไปและในทันทีก็ล้มลงแน่นิ่งไปอีกคนทำไมนักกุลกับสหเทพยังไม่มา เดี๋ยวข้าจะไปตามให้3 คนนั้นไปไหนกันนะ เดี๋ยวข้าจะไปตามเอง เหตุการณ์แบบเดียวกันเกิดขึ้นกับอรชุนและพีมะทั้งสองดื่มน้ำเข้าไปและล้มลงที่ริมทะเลสาบนั่นเอง
ทำไมไม่มีใครกลับมาเลย เกิดอะไรขึ้น ในที่สุดยุทธิธีระก็มาถึงทะเลสาบและตกใจมากที่เห็นร่างของน้องทั้ง4 คนแน่นิ่งราวกับตายไปแล้ว ยุทธิธีระพยายามเขย่าตัวทุกคนอย่างสิ้นหวังไม่มีใครฟื้นขึ้นมาเลย ความกระหายน้ำถูกลืมไปหมดสิ้นเพราะความเศร้าโศกแต่ถ้าไม่ดื่มน้ำก็อาจไม่รอดชีวิตดังนั้นยุทธิธีระจึงก้มลงเพื่อนำน้ำขึ้นมาดื่ม หยุดเดี๋ยวนี้ นี่คือทะเลสาบของข้า เจ้าจะดื่มน้ำจากทะเลสาบนี้ไม่ได้ จนกว่าเจ้าจะตอบคำถามของข้า ข้าต้องขออภัยด้วย ข้าไม่รู้ว่าทะเลสาบแห่งนี้มีเจ้าของ แล้วข้าต้องทำยังไง ตอบคำถามข้า ตกลง แต่ท่านคือใคร ข้าคือยักษ์ผู้ดูแลทะเลสาบแห่งนี้ เจ้าต้องตอบคำถามข้า ได้ เชิญท่านถามมาเลย ศัตรูที่เอาชนะได้ยากที่สุดคืออะไร คำตอบก็คือ ความโกรธ อะไรที่เมื่อเกิดมาแล้วไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ คำตอบก็คือ ไข่ อะไรคือสมบัติล้ำค่าที่สุดของคนคนหนึ่ง คำตอบก็คือ สุขภาพของเขานั่นเอง ใครคือเพื่อนของคนป่วย และใครคือเพื่อนของคนที่กำลังจะตาย เพื่อนของคนป่วย ก็คือหมอ เพื่อนของคนที่กำลังจะตาย ก็คือความดีที่เขาได้ทำไว้ อะไรที่คนคนหนึ่งทิ้งไปแล้ว จะทำให้เขาเป็นที่รัก อะไรที่คนคนหนึ่งทิ้งไปแล้ว จะทำให้เขาไม่เศร้าโศก อะไรที่คนคนหนึ่งทิ้งไปแล้ว จะทำให้เขาได้รับความสุขและร่ำรวย ความเย่อหยิ่งที่คนคนหนึ่งทิ้งไปแล้ว จะทำให้เขาเป็นที่รัก ความโกรธที่คนคนหนึ่งทิ้งไปแล้ว จะทำให้เขาไม่เศร้าโศก ความโลภที่คนคนหนึ่งทิ้งไปแล้ว จะทำให้เขาได้รับความสุขและร่ำรวย ยุทธิธีระตอบคำถามทีละข้อทีละข้อ ด้วยปากและคอที่แห้งผากกระทั่งครบ100 ข้อ เจ้าตอบได้ดี เอาล่ะ ตอนนี้เจ้าดื่มน้ำจากทะเลสาบของข้าได้แล้ว เพราะว่าเจ้าตอบคำถามได้ดีมาก ข้าจะคืนชีวิตให้น้องของเจ้า1 คน เจ้าจะเลือกคนไหน ยุทธิธีระมองอย่างเศร้าโศกไปยังร่างของน้องทั้ง4 คน และหยุดคิดอย่างรอบคอบ ข้าเลือก นักกุล นักกุลเหรอ ทำไมเจ้าถึงเลือกนักกุล เขาเป็นน้องชายต่างมารดาของเจ้าไม่ใช่หรือ ทำไมเจ้าไม่เลือกพีมะหรืออรชุนล่ะ 2 คนนี้จะเป็นกำลังสำคัญในการทำศึกสงครามในอนาคต ข้ารักน้องทุกคนมากเท่าๆกัน จริงอยู่ นักกุลกับสหเทพเป็นน้องต่างมารดากับข้าพีมะและอรชุน แต่เหตุผลที่ข้าเลือกนักกุลก็เพื่อให้ท่านแม่ทั้งสอง ยังมีบุตรชายเหลืออยู่1 คนเช่นเดียวกัน เป็นคำตอบที่ฉลาด และแสดงถึงคุณธรรมอันสูงส่ง
ข้าคือธรรมเทพ ข้าแปลงร่างเป็นกวาง และเป็นยักษ์เพื่อทดสอบเจ้า เจ้าตอบคำถามของข้าได้ดีมาก ข้าจะคืนชีวิตให้น้องชายของเจ้าทั้งหมด ธรรมเทพให้พรทั้ง5พี่น้องแล้วก็จากไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องสนุกใหม่ๆกันนะ